พงศกรร่วมกับบริษัทคำคุณสีสุขจำกัดผู้ผลิตสื่อโฆษณาสื่อที่ด้วยทีมงานเชี่ยวชาญทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ายมิตรเป็นดิบส่งที่ประกอบตราลูกกระดุมเพื่อพูนสำหรับเกษตรกรทั่วไปใช้ปุ๋ยลูกกระดุมปุ๋ยเขียวต้นต้นแข็งแรงเครื่องดื่มชูกำลังโอทีเอเนจีดริงโอที10 บาทหาให้น้องอร่อยจริงผลิตภัณฑ์ตัวอาบน้ำโอเร่ลดผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยเกินต้านด้วยสบู่อาบน้ำโอเร่ผลิตภัณฑ์เซรั่มลดปวดเอวค้างล้างกับสารพิษวันนี้ขอขอบคุณแฟนๆจากทุกสถานที่ที่เดินทางให้กำลังแรงใจทีมงานหมอลำเสียงหยกโลกวงศกรขอขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อำนวยความสะดวกในการทำการแสดงกับทีมงานศิลปินหมอลำเสียงหยกทุกชีวิตพาแฟนๆเข้ามาพบกับศิลปินเพลงหนุ่มจากจังหวัดอุดรธานีนี่คือเพลงหนุ่มเสียงวิเศษสิ่งรักสิขอให้แฟนๆมีความสุขมากในการรับชมหมอลำเสียงหยกเราเป็นแฟนครับคืออัปสราลงฟ้าสายตาพยาเพิ่งหัวใจเมื่อโลกเป็นแดนยังเสินจะลงสาพลาภูผาดังดินถึงดาวส่งนวลเลี้ยงขาวเจ้ามาจากแผ่นดินใดหรือเมียลงมาในฟ้าฟังแล้วได้บ่ดังหรือต้องเสียภาษาสวรรค์คนมีอุปนิพิเศษเป็นเหตุเย็นพอกันมาฝากคนใจต่อหน้าทำกันงานสุดก็ยากทันท่านี้คืออัปสราลงฟ้าสายตาพยาเพลินพอใจเมื่อโลกเป็นแดนยังเสิร์ฟจะลงสาวพลาภูผาดังดินถึงดินดาวส่งนวลเลี้ยงขาวพลังครั้งเก่าสาดได้ดีละเพลงเอาอย่างข้ามนวลจังหวะจนย้อยหน้าแสนอัศจรรย์ใจเจ้าและจำเป็นดังในจังเด็กใครหรือไม่ชอบเจ้าจังลงมาให้ยืนภาพเพียงเงาขึ้นถึงมนต์โตลงไหลให้หัวเมาคิดว่าถ้าหักเจ้าหรือคงออกไปฟ้าหนึ่งเจตนาที่สอนพี่น้องทุกคนทุกคนนะขอเสียงคนสูงขอนแก่นเลยแล้วลูกจะมาเต้นมาหมดได้กับนะครับพี่น้องเลยคืออัปสราลงฟ้าสายตาพยาเพลินพอใจเมื่อโลกเป็นแดนยังเดินจะลงสาวพ
แฟนๆมาพบกับศิลปินหนุ่มเสียงกระเวทเอกวีรศักดิ์แรมพอย พี่น้องครับ
สาวจังเป็นเจ้าถึงใจคันได้ซ้อมกับทักไว้จังมันเป็นตาลายตั้งแต่เป็นบ่าวกับผู้สาวมามากมายยังบอกที่ไปเด็กสายตาอายในบ้านนี้แต่ละทีผมซ้อมต้องมีหัวใจสบายดังนั้นสาวได้ที่เดินโยกย้ายบนเวทีเพื่อส่งตาหัวใจให้คงลงบ้านอีกทีแค่ทางคนหนึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้น งามยอลายอลาสร้างมาลำกับแม่เพื่อมองใจให้กับแม่ที่ขาดให้ตายเรื่องสายเรื่องสายบานบานน้ำน้ำแม่พออย่างนอคำสั่งมางามให้นอพึ่งจอหัวใจแม่ไว้บ้านอยากคนหนึ่งเจ้านั้นดอกนั้นพอใจบ่นอแท้แห่งฝึกแห่งงามแห่งจ้องยังไม่ใจโน้แห่งงามไอ้อยากตามมาในหัวใจมีไฟสมองเจ้าปิดตาปิดทิ้งไรกับโมโตบ่ดอกใจคนบ่ทองสมองบ่ยังบ่ตายแห่งงามแห่งฝึกแห่งงามแห่งมองแห่งมักไว้ทักให้น้องแห่งงามไอ้บอกตามต่อไปที่เจ้าได้บอกทำตอนที่พ่ออายได้เบิ่งไม่ค่อยได้มองลงคำโทษหลายทั้งคนยังบ่เลิกกระดองทั้งเป็นคำนอง